วัสดีค่ะผมชื่อชินตังครับ สวัสดีครับผมชื่อเบลครับ สวัสดีครับผมชื่อทวีค่ะ สวัสดีครับผมชื่อสังครับสวัสดีครับผมชื่อชิยองครับสวัสดีครับ ผมชื่อเกียวครับ 1 2 3ฮิจลครับ คิดถึงนังเลยเป็นยังครับสบายดีไหมครับสบายดีไหมครับฮิตครับ오케이ครับ오케이ครับ자 저희가 사운드 체크를 하는데요 ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงซาวด์เช็คแล้วนะครับ 오늘 이 자리에 무려 타일랜드 엘프가 ที่นี่ตอนนี้มีไทยเอลฟ์ประมาณ 2,000명 오셨네요 2,000 ท่านนะคะ 2,000 คนเลย 아니 이 정도 본 공연 아니에요? อันนี้เรียกว่าคนจริงได้เลยหรือเปล่า 봄 공연 때도 2,000명만 있는 거 아니죠? ไม่ใช่ว่าในคอนจริงอยู่กันแค่ 2,000 คนนะ 아쉽게도 봄 공연을 1,000명 오십니다 เสียดายมากเลยนะครับในคอนจริงวันนี้มาแค่ 1,000 คนเท่านั้น 아니 희철 씨 태국 오랜만이라면서요 คุณอีชอนไม่ได้มาประเทศไทยนานมากเลย 제가 맨날 하는 얘기인데 อันนี้ผมพูดเสมอเลยนะคะคือ 제가 처음 여권을 만든 나라가 태국이거든요. ประเทศแรกเลยต่างประเทศแรกที่ผมทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะมาคือประเทศไทย ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพาสปอร์ตคุณต้องทำที่เกาหลีไม่ใช่ที่นี่นะ คุณต้องพูดว่าที่นี่เป็นต่างประเทศแรก คุณเป็นคนไทยเหรอ 우리 파타야도 너무 기억나고 오늘 일단 봄 공연 때 확실하게 보여드릴게요. จำพัทยาได้ด้วยนะ วันนี้ผมจะเต็มที่ในคอนจริงด้วยนะคะ คุณจะโชว์อะไรหรอครับในคอนจริงวันนี้ 알아서 할게요 เดี๋ยว 제가. ผมทำเองไม่ต้องมายุ่ง 지금 짜증 내시는 거예요? อันนี้หงุดหงิดเหรอ 알아서 할게요 스마일. ผมยิ้มอยู่ เดี๋ยวผมทำเองนะ 아니 멤버들이 마마 어워즈를 갔다 이곳으로 바로 왔거든요 ก็คือจากงานมาอวอร์ดนะคะพวกเราก็บินมาที่นี่เลย 무대 봤어요? ทุกคนได้เห็นโชว์ของพวกเราไหมคะ 아 그래서 그런지 멤버들이 좀 피곤해하는 것 같더라고요 ตอนนี้เมมเบอร์ทุกๆคนเหมือนเขาเหนื่อยกันเนาะ 코피 흘린 시원 씨 괜찮아요? มีคนเลือกกำลังไหลด้วยยูโอเคไหมคุณซีวอน 아 그런 건 아니고 ไม่ได้อย่างนั้นไม่ใช่ 약골 아니 그게 아니고 เป็นคนอ่อนแอ 시원아 너 평소에 운동 좀 해. 아니 อยู่ต้องออกกำลังกายแล้วนะ 그 리허설을 하는데 คือตอนช่วงซ้อมนะคะเมื่อกี้ 코 간질간질한 거예요. คือมันรู้สึกคันๆในจมูก 그래서 귀엽게 อ๋อก็เลยไปแค่จมูกเหรอ ไม่เมื่อกี้ผมก็สั่งจมูกไงครับ 그래서 코피가 난 거죠. แล้วก็เลือดกำเดาเท่าไหร่ 이게 괜찮아요. เนี่ยเป็นคนอ่อนแอ 손톱한가 อยู่ต้องไปออกกำลังกายนะ 예성 씨 컨디션 괜찮아요? คุณเนซองวันนี้คอนดิชั่นคุณเป็นไงบ้างครับ 저 완전 퍼펙트입니다. วันนี้เพอร์เฟกที่สุด 예성 씨 지금 몸이 좀 안 좋아. คุณเยซองวันนี้ร่างกายเขาไม่ค่อยคอนดิชั่นดีเท่าไหร่เดี๋ยวก่อน 예성이 형은 코피 흘릴 영양소가 없어요. คือคุณเยซองไม่มีเลือดพอจะมีเลือดกำเดาหลัง 저 죄송한데 저는 코 운동 열심히 해요. ขอโทษนะคะผมออกกำลังกายในจมูกนะ มันต้องออกยังไง 코카콜라를 많이 드시잖아요 คุณก็เลยดื่มโคคาโคล่าเยอะ 동희 씨 무슨 말씀하신 คุณ 거예요? น้องเพพูดอะไรก็ไม่รู้ 저 오늘 퍼펙트예요. วันนี้ผมเพอร์เฟกมาก 이동희 씨 헛소리 하지 마시고 다음 노래 뭐 부르고 싶어요? คุณน้องเพหยุดพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เพลงต่อไปคือเพลงอะไรบอกหน่อยครับ 저는 여러분들에게 예뻐 보이려고 방금 전에 거울을 제 모습을 보고 왔거든요. ผมว่าอยากจะลุกคุยลุกเท่มากที่สุดเมื่อกี้ก็เลยไปดูมิเรอร์มาค่ะ 거울을 들려드리겠습니다. เพลงต่อไปมิเรอร์นะคะ
바라보면 어느샌가 너잖아 내 모습 다른 게 하나도 없어 내 눈에 너 하나 내맘너 하나 미쳤어 어쩌죠 이제저는 끝이죠 그토록 훌훌훌 매달려도 한 번은 기대마저 이제는 없죠 쓸수 있을 거라 가슴에 눈물이 눈다 시간을 더 상처만 남성이죠 너무 미안해 너도 나를 사랑을 하게 되면 아픔을 잊고 살 텐데 하지만 너무 미안해 사랑은 영원을 말하고픈데 현실은 네가 일어나줘 못난단 미래해도 그리워하겠죠 많이 하면서 태국에 왔습니다. คือบอกตรงๆเลยอะครับ ระหว่างที่บินมาครับก็คือมีความกังวลสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้ 멤버들이 어린 나이가 아니기 때문에 เพราะว่าเมมเบอร์พวกเราทุกคนไม่ใช่อายุน้อยๆแล้ว 걱정을 좀 했어요. ก็เลยเป็นห่วงเป็นกังวล 우리 가장 어린 규현 씨는 어떨까요? คนที่อายุน้อยที่สุดคือคิวอยากรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ 나는 아니지 ก็คือบินได้เลย 여러분의 4년 전이라고 생각하시면 돼요 คอนดิชันผมนะคะก็คือเหมือน 4 ปีที่แล้วของพี่ๆอะค่ะแปลว่าอะไรอะหมายความว่าอะไรแต่ยังไงคุณก็แก่เหมือนกันนะ 마지막 30살 때네요 우리. 아니, 오늘 아침에 그 생각이 든 거예요. ก็คือเมื่อเช้านะครับอยู่ดีๆก็นึกได้ว่า 규현이 중학생 때 ตอนที่พยูอยู่ในมัธยมนะครับ 희철이랑 저는 대학생이었어요. ที่ชอนและผมอะมหาลัยแล้วนะคะ 어린 녀석. เด็กน้อย 진짜 사실 전 그 형들이 너무나도 존경스러워요 แต่ผมอะก็คือนับถือพี่ๆเขามากๆเลย 제가 4년 뒤에 형들처럼 할 자신이 없어요 เพราะว่าอีก 4 ปีข้างหน้าผมไม่มั่นใจว่าผมจะทำเก่งทำดีเท่าพี่ๆหรือเปล่า 수기야? พี่สุดยอด 신동 씨 괜찮아요? และซินโดงอะครับอยู่โอเคไหม 아니요 안 괜찮았어 ไม่โอเคเลยครับ 여러분들이 몸무게 2배로 움직인다고 생각해요 ทุกคนลองนึกภาพนะครับว่าทุกคนหนัก2เท่าน้ำหนัก2เท่ามันต้องขยับ 진짜 힘들겠다 น่าจะเหนื่อยมากเลยเนาะ 여러분 저는 정말 대단한 겁니다 ผมอะสุดยอดที่สุดแล้วในนี้จริง 신동 씨가 다이어트를 하면서 공연을 같이 하니까 더 힘들 거예요, 그렇죠? ๆคือน่าจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะคุณชินโดงอะเพราะว่าไดเอทด้วยแล้วก็ต้องเล่นคอนเสิร์ตด้วย 다른 것보다는 처음으로 느끼는 건데 แล้วก็คือนอกเหนือจากอื่นเลยนะอันนี้ก็คือว่า 태국 너무 추워요 ตอนนี้ประเทศไทยอะคือหนาวมากเลยเป็นทะเลที่สุด 신동이가 올 때부터 계속 추워가지고. คือคุณชินโดงถึงปุ๊บก็พูดว่าหนาวมากเลย 아니 태국 이렇게 추운 나라였어? ประเทศไทยเป็นประเทศหนาวขนาดนี้เหรอคะ 신동 씨, คุณชินโดง 신동 씨 지금 그렇게 다이어트하면 춥죠? ตอนนี้ไดเอทอยู่ก็เลยรู้สึกหนาวใช่ไหม 저랑 은영이는 얼마나 춥겠어요? เราคิดดูนะว่าผมและอึนยองก็จะรู้สึกหนาวมากขนาดไหน 항상 겨울이 됐네 อ๋อทุกสองคนก็คือจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในฤดูหนาวตลอดเลยหรือว่า 저는 태국을 더운 나라라고 생각해 본 적이 한 번도 없어요 ผมไม่เคยรู้สึกว่าประเทศไทยมีอากาศร้อนนะ ไม่เคยเป็นประเทศร้อนอะผม 태국 올 때 무조건 긴팔 챙겨와요 คือมาประเทศไทยทุกครั้งผมต้องเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ 나 태국 가서 겉옷 처음 อยู่ในประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ 태국 하나 입어야 될 것 같아 ต้องเตรียมเสื้อเพชรนี่แล้วล่ะ 형 살 빼지 마 พี่อยากลดน้ำหนักเลย 자 그럼 려욱 씨가 요즘에 에너지가 넘치더라고요. ช่วงนี้คุณเลียวอุนะ energy เขาแบบสุดๆไปเลยอ่ะ 이번 서치 누가 했죠? 시원. 아 아 예, 괜찮아요 네. 아 시원스러운 노래 뭐 รอบนี้คนที่เลือกเพลงสำหรับซาวด์เช็คก็คือคุณซีวอนนั่นเองนะคะก็คือในเพลงก็จะมีความเป็นซีวอนอยู่ในทุกๆ 여러분 그거 아세요? ทุกคนรู้หรือเปล่าคะ 그 여기에 자신 있어 있잖아요 ที่เขาพูดว่าฉันมั่นใจอ่ะ 여기에요 คือที่นี่เองนะ 여기 대기실이에요 คือห้องที่นี่นะหอนี้นะ 오늘 공연 자신 있어요? วันนี้คุณมั่นใจกับคอนเสิร์ตไหมครับ 자 댄싱아웃 들려주세요 เล่นต่อไปเล่นที่แล้วนะคะ 자신 있어
커크카, 커크나카. เดี๋ยวเจอกันนะคะเจอกันนะคะ 커크카. สักครู่เจอกันนะ 아카 차이카. มีความสุขแล้วพวกเราก็มีความสุขแล้ว 두 팔을 들고 손뼉을 머리 위로 힘껏 터소를 질러 홍남 여행 갑. 홍남 여행 갑.